ในปัจจุบันสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ JISDA สามารถถ่ายรูปถ่ายทางดาวเทียมของประเทศไทยได้เป็นจำนวนมากในทุกๆเดือนจากการโคจรรอบโลกของดาวเทียมต่างๆซึ่งหลังจากได้รูปไปแล้วทาง JISDA จะนำรูปภาพเหล่านี้ไปทำการ segmentation เพื่อระบุว่าในรูปถ่ายทางดาวเทียมนั้นมีพื้นที่แต่ละประเภทเช่นพื้นที่เพาะปลูกพื้นที่ป่าไม้เป็นอย่างไรบ้างซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการทำ Land Cover Detection แต่อย่างไรก็ตามการทำ Land Cover Detection จำเป็นที่จะต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการแปลความหมายเป็นผู้ทำอีกทั้งกระบวนการนี้ยังต้องใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานทำให้ทาง JISDA ไม่สามารถทำกระบวนการนี้กับรูปภาพทุกรูปได้ทำให้จำเป็นต้องมีรูปภาพบางรูปที่จะไม่ถูกทำการ segmentation เพื่อเป็นการแก้ปัญหานี้ทางเราจึงมีความคิดที่จะนำเทคโนโลยี Machine Learning หรือที่รู้จักกันในชื่อ Artificial Intelligence เข้ามาใช้เพื่อทำการ segmentation รูปภาพแทนผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่เพื่อช่วยประหยัดระยะเวลาในการทำ segmentation อย่างไรก็ตามเพียงแค่ในส่วนของ AI นั้นยังไม่เพียงพอที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทางกลุ่มผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรระบบควรจะมีส่วนต่อประสานหรือที่เรียกว่า User Interface เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทางกลุ่มผู้ใช้และยังช่วยทำให้การวิเคราะห์ประสิทธิภาพของ Artificial Intelligence มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจึงเป็นที่มาของโครงงานส่วนแสดงผลเว็บแอปพลิเคชันสำหรับระบบแปลความหมายภาพถ่ายทางดาวเทียมซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบแปลความหมายภาพถ่ายทางดาวเทียมโดยใช้ Deep Neural Network ซึ่งในระบบนี้จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆ คือส่วน Intelligent Module ซึ่งจะทำการแปลความหมายภาพถ่ายทางดาวเทียมโดยใช้ Neural Network ส่วน Back-end Web Application ที่จะรับหน้าที่ทำการ Automate ขั้นตอนการทำงานทุกอย่างสำหรับกระบวนการทำ Land Cover Detection และส่วน Front-end Web Application ที่จะทำหน้าที่ในการเป็นส่วนต่อประสานระหว่างผู้ใช้กับระบบและช่วยแสดงผลภาพถ่ายทางดาวเทียมนั้นกับภาพที่ทำการแปลความหมายแล้วซึ่งวิดีโอนี้จะกล่าวถึงเฉพาะในส่วนของส่วนแสดงผลหรือที่เรียกว่าส่วน Front End ของเว็บแอปพลิเคชันของระบบนี้รายละเอียดของระบบความสามารถของระบบจะแบ่งได้เป็น2ส่วนหลักๆซึ่ง2ส่วนนี้จะมีหน้าที่และวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปความสามารถส่วนแรกคือความสามารถทั่วไปของระบบวัตถุประสงค์หลักของส่วนนี้คือการเป็นส่วนต่อประสานระหว่างผู้ใช้กับระบบเพื่อให้ผู้ใช้สามารถเพิ่มรูปถ่ายทางดาวเทียมให้กับระบบได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นความสามารถอีกส่วนหนึ่งคือการแสดงผลลัพธ์การทำ segmentation ของตัวโมเดล Neural Network พร้อมกับรูปภาพดาวเทียมปกติในรูปแบบของแอปพลิเคชันแผนที่โดยที่จะมีความสามารถต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ Land Cover Detection และการวิเคราะห์ความสามารถของ Neural Network Model นั้นๆนี่คือโครงสร้างของระบบโดยรวมทั้ง3ส่วนใหญ่ของระบบเข้าด้วยกันโดยขั้นตอนการทำงานของระบบจะเป็นดังนี้เมื่อผู้ใช้เพิ่มรูปถ่ายเข้ามาในระบบรูปถ่ายนั้นจะถูกนำไป pre-process เพื่อปรับ format ของรูปให้เข้ากับระบบจากนั้นจะถูกนำไปเก็บใน database ของระบบโดยจะเก็บในรูปแบบของ geospatial data ที่เป็น raster data นอกจากที่รูปจะถูกนำไปเก็บใน database แล้วรูปนั้นจะถูกนำไป segmentation โดย Deep Neural Network Model หลังจากที่รูปนั้นถูก segmentation แล้วผลลัพธ์จะถูกนำไป post process เพื่อเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับ geo reference พร้อมกับปรับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ vector data แล้วจึงนำไปเก็บใน database ของระบบซึ่งข้อมูลที่จัดเก็บใน database ทั้ง2ประเภทนั้นจะถูกนำไป publish ในรูปแบบของ Web Map Service หรือที่เรียกว่า WMS เพื่อความสะดวกสบายในการนำข้อมูลเหล่านั้นไปแสดงผลต่อในแอปพลิเคชันอื่นหลังจากนั้นแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น GIS Application เช่น QGIS หรือ ArcGIS ก็จะสามารถเรียกดูข้อมูลเหล่านี้ได้เช่นเดียวกับเว็บแอปพลิเคชันของตัวระบบเองโดยส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานนี้โดยตรงจะเป็นส่วนของ Web Map Service Provider กับส่วนของ Web Application เท่านั้นโดยเทคโนโลยีหลักที่ใช้ในการพัฒนาโปรเจกต์จะมีดังนี้ React และ Redux ซึ่งเป็นเฟรมเวิร์กสำหรับพัฒนาส่วนแสดงผลของเว็บแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้การพัฒนาส่วนแสดงผลสะดวกสบายและทำให้เว็บแอปพลิเคชันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Leaflet Library ซึ่งเป็น Library สำหรับการพัฒนาแบบแอปพลิเคชันบนเว็บแอปพลิเคชันและ GeoServer ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับเปิดให้บริการ Web Map Service
สำหรับการเรียกดูข้อมูล Geospatial ในรูปแบบของแผนที่ผลลัพธ์ของการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นดังนี้หน้าโฮมเพจของระบบผู้ใช้จะสามารถอ่านรายละเอียดคร่าวๆของโปรเจกต์เพื่อเป็นการแนะนำที่มาที่ไปรวมถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Neural Network ที่จำเป็นรวมถึงส่วนที่กล่าวถึงกลุ่มผู้จัดทำแบบคร่าวๆซึ่งจากหน้าโฮมเพจนี้ผู้ใช้สามารถเลือกที่จะเข้าไปยังส่วนอัปโหลดรูปภาพหรือส่วนแอปพลิเคชันแผนที่ก็ได้ส่วนอธิบายรายละเอียดของการทำ Segmentation ซึ่งจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆคือส่วนรายละเอียดของ Dataset ส่วนรายละเอียดของโมเดลที่ใช้และส่วนของผลลัพธ์การประเมินผลโมเดลส่วนอัปโหลดรูปภาพผู้ใช้สามารถเลือกอัปโหลดรูปภาพพร้อมกับใส่รายละเอียดของรูปภาพนั้นโดยความคืบหน้าของการทำ Segmentation ของทุกรูปจะถูกแสดงในหน้านี้การแสดงผลในส่วนแผนที่ผู้ใช้จะสามารถขยับตำแหน่งแผนที่ได้โดยการลากเมาส์การขยับแผนที่จากแผนที่แบบย่อทางด้านขวาบนหรือการระบุ Latitude และ Longitude รวมถึงการเลือกที่จะขยับไปยังภาพถ่ายที่มีอยู่ใน Database การเปลี่ยนพื้นหลังของแผนที่ผู้ใช้จะสามารถเปลี่ยนแผนที่พื้นหลังเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมดั้งเดิมภาพแผนที่จาก Google Maps หรือภาพแผนที่จาก OpenStreetMap ก็ได้การเลือกดูพื้นที่ประเภทต่างๆซึ่งถูก Segmentation โดยโมเดล Neural Network ผู้ใช้สามารถเลือกดูพื้นที่ประเภทใดพร้อมๆกันก็ได้โดยพื้นที่เหล่านี้จะแสดงผลซ้อนทับอยู่บนแผนที่พื้นหลังและผู้ใช้สามารถกดปุ่ม On หรือ Off เพื่อเปิดหรือปิดการแสดงผลพื้นที่เหล่านั้นทั้งหมดได้การเลือกดูพื้นที่ของโพลีกอนที่ต้องการผู้ใช้สามารถคลิกที่โพลีกอนใดๆเพื่อเลือกดูพื้นที่ของโพลีกอนนั้นบนแผนที่ได้การดูรายละเอียดของพื้นที่โดยรวมผู้ใช้สามารถดูพื้นที่โดยรวมของพื้นที่แต่ละประเภทได้การวาดเพื่อวัดระยะทางหรือพื้นที่ผู้ใช้สามารถวาดบนแผนที่เพื่อวัดพื้นที่หรือระยะทางตามที่ผู้ใช้ต้องการได้การเรียกดูค่าความมั่นใจในการทำนายหรือดูค่า F1 score ของการทำนายผลในแต่ละคลาสผู้ใช้สามารถเลือกดูค่าความมั่นใจสำหรับการทำนายผลโดยรวมหรือค่า F1 score สำหรับการทำนายผลแต่ละคลาสได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าความสามารถทั้งหมดนี้จะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำ Land Cover Detection รวมถึงการวิเคราะห์ความสามารถของ Machine Learning Model ให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งโครงงานนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากขาดผู้ที่คอยช่วยเหลือเหล่านี้ที่ให้ความสนับสนุนในเรื่องของความรู้และข้อมูลภาพถ่ายทางดาวเทียมกับเราขอขอบคุณครับ